สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับวันนี้เราจะมารับบทเป็นช่างก่อสร้างกันสักหน่อยเพื่อมาช่วยกันลงเสาเข็มวางรากฐานไวยากรณ์ภาษาอังกฤษให้แข็งแกร่งแบบไม่มีคำว่าพลาดอีกต่อไปเพราะจริงๆแล้วการมีพื้นฐานที่แน่นคือหัวใจสำคัญที่สุดของการสื่อสารเลยล่ะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยก่อนที่เราจะเริ่มลงเสาเข็มสร้างบ้านเราก็ต้องมีพิมพ์เขียวกันก่อนใช่ไหมครับแผนของเราวันนี้มี5เรื่องสั้นๆครับ 1. โครงสร้างประโยคหลัก 2. กฎของ present simple 3. กฎการเปลี่ยนประธานเติม s 4. การทำประโยคปฏิเสธและคำถามและสุดท้าย 5. การฝึกเริ่มคิดเป็นภาษาอังกฤษครับไปดูกันเลยครับมาเริ่มกันที่ส่วนที่1เลยครับโครงสร้างประโยคหลักภาษาอังกฤษมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆและหลายคนสับสนบ่อยมากครับลองฟังประโยคนี้ดูนะครับ I am work ฟังดูคุ้นๆไหมครับแต่ทำไมประโยคนี้ถึงผิดหลักไวยากรณ์ล่ะอันนี้คือข้อผิดพลาดคลาสสิกที่คนเพิ่งเริ่มเรียนพลาดกันบ่อยสุดๆเลยละครับกฎทองข้อแรกของการแต่งประโยคเลยก็คือเราต้องแยกสิ่งที่เรียกว่าสภาพออกจากการกระทำให้ขาดครับถ้าเป็นเรื่องของสภาพรูปร่างหรือความรู้สึกเราจะใช้ verb to be ซึ่งก็คือ am is หรือ are แต่ถ้าเป็นการกระทำที่มีการขยับเขยื้อนร่างกายจริงๆเราจะใช้คำกริยาแท้หรือ action verbs ลงไปเลยครับห้ามเอา verb to be มาปนให้ซับซ้อนเด็ดขาดทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดลองมาดูตัวอย่างกันครับผมจะอ่านประโยคภาษาอังกฤษให้ฟัง1รอบลองสังเกตความต่างดูนะครับเริ่มที่ฝั่งซ้ายคือสภาพหรือความรู้สึก I am hungry หิวคือความรู้สึกถูกไหมครับฝั่งขวาคือการกระทำ I eat breakfast กินคือการกระทำชัดเจนครับต่อไปนะครับฝั่งสภาพ She is beautiful และฝั่งการกระทำ She plays badminton สุดท้ายครับความพร้อมก็คือสภาพ We are ready แต่ถ้าลงมือทำเลยคือ We eat lunch เห็นไหมครับทริคง่ายๆเลยคือถามตัวเองก่อนพูดเสมอว่าสิ่งที่เราจะสื่อมันคือการกระทำใช่ไหมถ้าใช่ก็ใส่คำกริยาแท้ลงไปเลยครับไม่ต้องดึง am is are เข้ามาผสมให้งงเลยไปต่อกันที่ส่วนที่2ครับกฎของ present simple โครงสร้างแบบที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปเนี่ยมันเรียกว่า present simple tense ครับถ้าจะให้อธิบายง่ายๆสไตล์ติวเตอร์เลยก็คือมันเป็นโครงสร้างที่เอาไว้ใช้เล่าถึงกิจวัตรความจริงทั่วไปนิสัยหรือพวกอาชีพการงานครับหรือจำง่ายๆว่ามันเอาไว้ตอบคำถามที่ว่าปกติแล้วทำอะไรซึ่งนี่แหละครับคือโครงสร้างประโยคที่เราหยิบมาใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยที่สุดโครงสร้างหนึ่งเลยล่ะครับมาลองดูตัวอย่างการบอกกิจวัตรทั่วๆไปกันบ้างครับ I work at a hospital ประโยคนี้คือการบอกความจริงว่าเราทำงานที่ไหน I study English every dayอันนี้บอกกิจวัตรที่เราทำอยู่ทุกวัน We play badminton on Sunday บอกกิจกรรมที่เรามักจะทำเป็นประจำในวันอาทิตย์และ They watch YouTube อันนี้ก็ใช้บอกนิสัยหรือกิจกรรมยามว่างได้ครับสังเกตไหมครับว่ารูปแบบประโยคมันตรงไปตรงมามากๆแต่ทรงพลังสุดๆในการสื่อสารเรื่องราวรอบตัวเราทีนี้ถ้าเราอยากจะระบุให้มันชัดเจนขึ้นไปอีกนิดล่ะว่าไอ้ที่ว่าทำเป็นประจำเนี่ยมันบ่อยแค่ไหนเราก็แค่เติมคำบอกความถี่พวกนี้เข้าไปในประโยคครับมีตั้งแต่ always คือทำแบบสม่ำเสมอเลย usually คือทำตามปกติ often ก็คือทำบ่อยๆ sometimes คือทำบ้างเป็นบางครั้งจนไปถึง never ที่แปลว่าไม่เคยทำเลยลองดูประโยคตัวอย่างนี้นะครับ I always drink coffee พอเราเติม always เข้าไปภาพกิจวัตรการดื่มกาแฟของเราก็ดูชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับเอาละครับมาถึงส่วนที่3แล้วกฎการเปลี่ยนประธานเติม s ตรงนี้แหละครับคือกฎเหล็กที่หลายคนมักจะลืมลองสังเกตการจับคู่ระหว่างประธานกับคำกริยาพวกนี้นะครับถ้ากลุ่มประธานเป็น I you we หรือ they คำกริยาเราปล่อยไว้ในรูปแบบดั้งเดิมชิวๆได้เลยครับ I work แต่กฎที่ต้องจำให้ขึ้นใจและฝึกให้เป็นนิสัยเลยก็คือเมื่อไหร่ที่ประธานเปลี่ยนเป็นกลุ่มคนเดียวอย่าง he she หรือ it คำกริยาส่วนใหญ่จะต้องถูกเติมตัว s เข้าไปที่ท้ายคำทันทีครับเป็น he works ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับมาดูตัวอย่างเวลาประโยคเปลี่ยนประธานให้เห็นกันชัดๆอีกสักรอบครับ I eat breakfast ประธานคือ I กริยา eat เลยเป็นปกติใช่ไหมครับแต่พอเราเปลี่ยนประธานของประโยคเป็น she ปุ๊บคำกริยาก็ต้องแปลงร่างตามทันทีครับเป็น she eats breakfast อย่าลืมออกเสียง s ที่ท้ายคำว่า is ให้ชัดๆด้วยนะครับการฝึกออกเสียงแบบนี้แหละจะช่วยทำให้เราจำกฎฝังลึกเข้าไปในหัวเลยครับเดินทางมาถึงส่วนที่4แล้วครับประโยคปฏิเสธและประโยคคำถาม
ตอนนี้รากฐานประโยคบอกเล่าเราเริ่มแน่นแล้ว ก็ถึงเวลาต่อเติมผนังกับหลังคาบ้านกันต่อ เพื่อให้เราคุยได้ครบทุกสไตล์ครับสำหรับการทำประโยคปฏิเสธเราจะต้องมีตัวช่วยครับถ้าประธานเป็น I you we they เราจะดึง do not หรือรูปย่อคือ don't เข้ามาช่วย I don't work on Sunday แต่ถ้าประธานเป็น he she it เราต้องเปลี่ยนไปใช้ does not หรือรูปย่อ doesn't ครับ he doesn't work today นี่แหละครับวิธีสร้างประโยคปฏิเสธที่ปลอดภัยถูกต้องเป๊ะๆแบบไม่มีโป๊ะแน่นอนส่วนการทำเป็นประโยคคำถามเราก็แค่ดึง do กับ does มาวางไว้ที่ตำแหน่งหน้าสุดของประโยคเลยครับ Do I work here และ Does he speak English ตรงนี้มีกฎทองอีกข้อที่สำคัญสุดๆซ่อนอยู่นะครับสังเกตเห็นอะไรไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดึง does เข้ามาช่วยในประโยคแล้วคำกริยาแท้ด้านหลังจะต้องถูกปลดเปลื้องภาระการเติม s ออกไปแล้วกลับร่างเดิมเสมอครับจะไม่มีการเติม s ซ้ำซ้อนที่คำกริยาแท้อีกต่อไปแล้วนะครับทริคนี้จำง่ายสุดๆไปเลยมีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากบอกไว้ว่าเรากำลังสร้างฐานรากอย่างช้าๆเหมือนการสร้างบ้านแล้วเราจะรู้สึกได้เองว่าอะไรฟังดูเป็นธรรมชาติผมอยากจะแชร์ว่าการเรียนภาษาแบบค่อยๆทำความเข้าใจโครงสร้างไปทีละสเต็ปแบบที่เรากำลังทำอยู่นี้มันเวิร์กกว่าและทรงพลังกว่าการไปนั่งท่องจำไวยากรณ์ยากๆเป็นไหนๆเลยครับพอฐานเราแน่นปุ๊บเดี๋ยวความรู้สึกที่ว่าประโยคแบบไหนมันใช้หรือแบบไหนฟังดูเป็นธรรมชาติมันจะตามมาเองครับและแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายโซนที่5ครับการเริ่มคิดเป็นภาษาอังกฤษเย้ในที่สุดบ้านของเราก็สร้างเสร็จสมบูรณ์พร้อมเข้าอยู่แล้วครับขั้นตอนนี้คือของจริงละเราต้องเริ่มหยุดแปลจากภาษาไทยในหัวแล้วออกโครงสร้างที่เรียนไปใช้งานจริงมาเริ่มจากแพทเทิร์นประโยคพื้นฐานที่เราได้ใช้บ่อยสุดๆกันก่อนครับ I like coffee I love my family I want water การฝึกจำรูปแบบตั้งต้นง่ายๆพวกนี้เอาไว้จะช่วยสร้างความคุ้นเคยให้หูของเราครับพอถึงเวลาสถานการณ์จริงปุ๊บเราก็จะสามารถดึงแพทเทิร์นพวกนี้ออกมาพูดได้แบบอัตโนมัติเลยทีนี้เราลองเอาเทคนิคการแทนที่คำศัพท์ลงไปในแพทเทิร์นเดิมมาเล่นดูครับจะเห็นเลยว่ามันพลิกแพลงได้เยอะมาก I like tea I love my job I want to learn เห็นภาพไหมครับว่าแค่เรามีโครงสร้างประโยคตั้งต้นที่ถูกต้องและแม่นยำอยู่ในหัวการจะหยิบคำศัพท์ใหม่ๆมาสลับใส่ลงไปมันก็ทำให้เราสร้างประโยคใหม่ๆได้เป็นร้อยเป็นพันประโยคอย่างถูกต้องและมั่นใจสุดๆไปเลยครับหลายคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วเราจะเริ่มฝึกให้ตัวเองคิดเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไงดีลองทำตาม3ขั้นตอนนี้ดูนะครับ 1. ลองมองของรอบๆตัวตอนนี้หรือสังเกตว่าตัวเองกำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่ 2. เบรกตัวเองไว้ครับหยุดพยายามแปลจากภาษาไทยเป็นอังกฤษทีละคำในหัวและ 3. ให้จับคู่ภาพสิ่งที่เราเห็นหรือการกระทำนั้นเข้ากับประโยคภาษาอังกฤษโดยตรงไปเลยครับเช่นสมมุติกำลังยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มก็บอกตัวเองในใจเลยว่า I drink water การผูกภาพการกระทำเข้ากับภาษาอังกฤษโดยตรงแบบนี้แหละครับคือเคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้เราคล่องขึ้นก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกเนื้อหากันในวันนี้ผมมี challenge สนุกๆมาทิ้งท้ายครับลองมองไปรอบๆตัวทุกคนตอนนี้เลยครับเห็นการกระทำอะไรกำลังเกิดขึ้นบ้างไหมครับลองพูดอธิบายสิ่งนั้นออกมาเป็นประโยคภาษาอังกฤษสั้นๆดูสิครับการเรียนรู้จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็ตอนที่เราได้ลองเอามาลงมือปฏิบัติจริงนี่แหละครับผมหวังว่าพิมพ์เขียวและรากฐานภาษาอังกฤษที่เราช่วยกันสร้างในวันนี้จะแข็งแกร่งและทำให้ทุกคนพร้อมลุยพร้อมสื่อสารอย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกเนื้อหาครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ